มาดูเรื่องของพายุโซนร้อนปลาบึกกันนะคะหลังจากที่มีการคาดการณ์กันว่าวันนี้พายุโซนร้อนปลาบึกนั้นจะเคลื่อนลงอ่าวไทยแล้วก็จะทำให้ตอนนี้หลายหน่วยงานก็เตรียมความพร้อมในการรับมือกันอย่างเข้มข้นแล้วนะคะและหลายจังหวัดก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นมาดูแลสถานการณ์ในขณะนี้แล้วล่ะค่ะทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ 11 เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ระบุว่าพายุจะเคลื่อนลงอ่าวไทยวันนี้และจะขึ้นฝั่งบริเวณรอยต่อจังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานีในช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนภัยพายุโซนร้อนปลาบึกฉบับที่ 11 โดยระบุว่าพายุปลาบึกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆคาดว่าจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนและเคลื่อนลงอ่าวไทยในวันนี้จากนั้นจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานีในช่วงค่ำของวันที่ 4 มกราคมจะมีผลกระทบต่อภาคใต้ในช่วงวันที่ 3-5 มกราคมทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับในช่วงวันที่ 3-4 มกราคมจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งกับมีลมแรงบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลในช่วงวันที่ 4-5 มกราคมบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกเป็นบริเวณกว้างและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรงบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง 3-4 เมตรส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันที่ 3-5 มกราคมด้านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางแจ้งให้จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดภาคใต้เฝ้าติดตามสถานการณ์พายุเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์และเน้นย้ำมาตรการเฝ้าระวังอย่างมีประสิทธิภาพโดยขอให้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศแจ้งเตือนของทางราชการอยู่ตลอดเวลาและประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อรับมอบภารกิจเตรียมความพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัยปฏิบัติการรถปฏิบัติการกำลังพลให้พร้อมสนับสนุนตลอด 24 ชั่วโมงและให้รายงานผลการปฏิบัติงานและสถานการณ์ในพื้นที่ไปยังกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางเพื่อเป็นการเตรียมการเผชิญเหตุจากสถานการณ์อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ